น้ำโขงเนี่ยนะมันเหมือนมีชีวิตอยู่ดีๆมันก็จะมีน้ำวนผุดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็หายไประดับน้ำในช่วงฤดูกาลความแตกต่างที่มันมีมากแนวตลิ่งที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยอ่ะมันจะไม่มีทางซ้ำกันเลยไอ้ภาวะแบบนี้มันยิ่งทำให้รู้สึกว่าแม่น้ำมีชีวิตมีลมหายใจมีชีพจรอยู่พอเรารู้สึกว่าเขามีชีวิตมันก็เลยสอดคล้องกับความเชื่อโบราณที่เราได้ยินมาว่าพญานาคอยู่ในแม่น้ำโขงวัดวาอารามรอบๆแม่น้ำโขงก็จะบอกเลยว่ามีสัญลักษณ์ของพญานาคปรากฏอยู่ตลอดในอารยธรรมลุ่มแม่น้ำโขงมันเป็นความเชื่อที่อ้างอิงกับความรู้สึกจริงที่เกิดขึ้นกับเราได้เลยมันบอกได้เลยว่าอ๋อเอาจริงๆแล้วพญานาคก็คือแม่น้ำโขงนี่แหละปัญหาของแม่น้ำโขงหลักๆเลยคือการสร้างเขื่อนการสร้างเขื่อนนี้มันเหมือนกับทำลายหรือเหมือนกับไปทำให้พลังของพญานาคที่เคยว่ายได้อย่างอิสระเนี่ยน้อยลงหรือสับพญานาคเป็นชิ้นๆก็ว่าไปตอนนี้มีแล้ว10เขื่อนกำลังจะสร้างอีก10กว่าเขื่อนฉะนั้นไอ้เส้นที่มันเหลือ300กิโลเมตรสุดท้ายจากเชียงของถึงหลวงพระบางยังเป็นแม่น้ำโขงแบบดั้งเดิมแม่น้ำพญานาคที่ยังว่ายได้อย่างอิสระแต่ไอ้ความเป็นธรรมชาติเนี้ยมันกำลังจะโดนตัดเป็น3ท่อนหนึ่งก็คือเขื่อนหลวงพระบางที่กำลังสร้างอยู่และอีกท่อนหนึ่งก็คือเขื่อนปากแบงมันก็จะไม่เป็นพญานาคที่เป็นอิสระเหมือนเดิมต่อไปก็เลยคิดว่าอยากพาเพื่อนๆอยากพาทุกคนไปเห็นว่าไอ้ช่วงที่มันเป็นน้ำโขงดั้งเดิมมันเป็นยังไงการเดินทางด้วยการพายเรือหรือการเดินทางด้วยการไปด้วยแรงของตัวเราเองแบบช้าๆเนี่ยความสนุกอันหนึ่งมันก็คือแน่นอนคือทัศนียภาพอีกอันหนึ่งที่มันพิเศษเนี่ยก็คือประสบการณ์ที่มันค่อยๆสะสมไปในหัวเราทีละนิดละนิดละนิดคือพอมันช้ามันมีเวลาให้เราตกตะกอนมันมีเวลาให้เราค่อยๆพิจารณามันเหมือนการนั่งสมาธิการเดินธุดงค์มันเหมือนการสร้างโลกสร้างเรื่องราวย่อยๆในหัวเราแล้วดูซิว่าเราจะเห็นอะไรยังไงเราจะมีความคิดต่อปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าเราเป็นยังไงทองคำไม่ให้พายนี้ดีกว่าทีนี้เราจะให้ข้อสรุปว่าแม่น้ำโขงมันเป็นยังไงเนี่ยมันพูดยากคือแม่น้ำโขงมันก็เหมือนธรรมชาติทุกอันธรรมชาติมันมีฤดูกาลปีนี้ฤดูนั้นคือมันมีรายละเอียดมากอย่างเช่นมาคราวนี้สำคัญที่สุดก็คือแม่น้ำที่เคยมาถ่ายเมื่อ4 ปีก่อนตอนนี้ระดับน้ำมันแห้งลงไปมันต่ำกว่าที่เคยเจอ 6-7 เมตรว่าเทียบรูปถ่ายนะแก่งเกิงอะไรมันก็โผล่ขึ้นมาไม่รู้ว่ามันดีกว่าหรือเปล่ามันมีแก่งดูอันตรายกว่าหรือเปล่าหรือว่าที่เดิมที่มันคือมันมีความมันพอมันเปลี่ยนแปลงก็ไม่เหมือนเดิมประสบการณ์ที่น่าระทึกที่สุดในคลิปนี้ของเราก็คือมันเป็นน้ำวนใหญ่ๆแล้วก็ทำให้อังกฤษมันเรือคว่ำแล้วโดนดูดลงไปข้อหนึ่งลำหัวขึ้นมาแล้วที่ปลอดภัย
อยเรือกิจ ปล่อยเรือปล่อยเรือ สุดท้ายเนี่ยมันก็บ้วนออกมา ปล่อยเรือเลยปล่อยเรือไปเลย จอดพาไป จับไว้โอเค ได้สเตฟิเคตนะ2 ใบแล้ว2 ใบแล้ว เป็นที่ชีวิตจอร์จอีกคนนึงชีวิตจอร์จอีกคนนึงครับ สิ่งที่มันแลกกับความยากลำบากความเหนื่อยความอันตรายเนี่ยนะมันคือเนินทรายมันหรือมันคือแก่งกลางน้ำที่มันสวยมากมันสวยแบบสวยจนเราไม่สนใจโรงแรมหรูๆอีกเลยอ่ะเพราะมันสวยสุดปาเป้านอนได้อะคืออยากจะนอนตรงไหนก็คือตรงนี้แล้วกันคือเลือกได้ทุกวันว่าจะนอนตรงไหนสวยหมดคราวนี้มันอยู่ดีๆมันก็มีสิ่งพิเศษประจำฤดูกาลขึ้นมาคือจักรจั่นคนพื้นที่เขาก็จับจักรจั่นแล้วมันกลายเป็นมหกรรมคือทุกคนมาถือเสาจับจักรจั่นเป็นกิจกรรมที่แบบว่าตื่นตามากสำหรับผมเหมือนลอยกระทงเหมือนสงกรานต์แต่นี่เป็นฤดูจับจักรจั่นแล้วก็เป็นคนหน่วยจับจักรจั่นซึ่งเท่ที่สุดปกติเราเห็นแม่น้ำโขงครับเราไม่เห็นสเกลคนเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดเห็นสเกลคนเราจะเทียบจากเรือลำเล็กๆอะไรเงี้ยหรือว่าคนจำบ้านแต่ตอนนี้มันจะมีคนมาเดินเพ่นพ่านมันทำให้รู้สึกถึงสเกลแม่น้ำที่แบบอลังการมากอะไรเงี้ยปีนี้มันมีปัญหาเรื่องฝุ่นควันเข้ามาวันแรกก็ฟ้าเหลืองแบบเหลืองอ่อยพระอาทิตย์4 วัน 5 วันที่เห็นมาเนี่ยวันแรกนี่คือเห็นเป็นจุดอะพระอาทิตย์ขึ้นมองว่านี่มันไม่ใช่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะมันเหมือนพระจันทร์ขึ้นเลยอะพอพายไปได้สักกลางทางเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วแหละว่ามันมีการเผาบางทีหายไปเป็นเทือกๆเลยนะเขาเนี่ยเริ่มเห็นแล้วบางทีพายไปอยู่มันก็จะมีแบบอะไรบินอยู่บนท้องฟ้าอย่างเงี้ยเราก็พอเริ่มสังเกตดีๆสุดท้ายมันก็จะเป็นแบบขี้เถ้าที่ตกลงมามันรู้สึกเหมือนกับแบบเป็นผีเสื้อเป็นผีเสื้อสีดำช่วงหลังของการพายเนี่ยปัญหาฝุ่นควันก็เริ่มจางไปด้วยกระแสลมหรือว่าด้วยระยะเวลาพระอาทิตย์นี่ก็เริ่มกลับมาส่องแสงให้เราเห็นได้กลางวันก็เริ่มกลับมาเป็นกลางวันแล้วก็ช่วงก่อนวันสุดท้ายที่เราเดินทางเนี่ยมันจะมีผีเสื้อจริงมากินโป่งดินเนี่ยผีเสื้อจริงมาล้อมรอบตัวเราหลังจากเจอผีเสื้อดำมาตลอดทางทีนี้ก่อนที่เราจะถึงเมืองปากกูเนี่ยมันก็จะมีจุดสำคัญของเส้นทางนี้คือจุดที่เป็นการก่อสร้างเขื่อนหลวงพระบาง
คือสเกลของการสร้างเขื่อนมันใหญ่โตเกินที่เราคิดมาก แล้วยิ่งเราอยู่กับธรรมชาติมาตลอด9วันแล้วมาเจอกำแพงใหญ่ที่กำลังสร้างอยู่แล้วก็มีการเอาหินมาขนมาถมน้ำควันที่จากการถมแล้วก็ขึ้นคือมันเป็นภาพที่แบบทุกคนน้ำตาตกเลยน้ำตาไหลเลยคือหลังจากเขื่อนหลวงพระบางเนี่ยมันทำให้เราเห็นเลยนะว่าน้ำก่อนหน้านั้นนะที่เราเป็นน้ำที่ไหลมาตลอดเส้นทางเนี่ยนะพอหลังจากแนวการสร้างเขื่อนหลวงพระบางเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเขตอิทธิพลของเขื่อนก่อนหน้านั้นคือเขื่อนไซยบุรีเขื่อนไซยบุรีเนี่ยก็จะสร้างลงไปอีกระยะประมาณ100กิโลเมตรทางใต้น้ำจากเขื่อนหลวงพระบางน้ำตรงนั้นเนี่ยคือเป็นน้ำที่อยู่หน้าเมืองหลวงพระบางเนี่ยมันจะเป็นน้ำอีกประเภทหนึ่งมันหนืดอ่ะมันพายไม่ไปเพราะว่าน้ำมันไม่มีการไหลแล้วไงมันเหมือนเป็นมันโดนการกักน้ำของเขื่อนไซยบุรีเนี่ยมันทำให้พื้นที่หลังเขื่อนไซยบุรีไปประมาณ80กิโลจนถึงหน้าเมืองหลวงพระบางเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำหรือมันเฉยมันไม่มีชีวิตเหมือนระยะทางเกือบ300โลที่เราพายผ่านมาสภาพของแม่น้ำที่เราเห็นช่วงก่อนถึงเมืองหลวงพระบางมันเป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังเขื่อนหลวงพระบางจะเกิดอะไรขึ้นสภาพแก่งหรือว่าสภาพเนินทรายที่อยู่ด้านหลังเขื่อนหลวงพระบางเนี่ยที่เราผ่านมาทั้งหมดมันจะหายไปในระยะ100กิโลเมตรเนี่ยมันจะหายไปมันมีเลนดินอยู่มันเป็นดอนอ่ะที่น้ำท่วมอ่ะใช่ไหม พญานาคที่เราพูดถึงพลังการกัดเซาะความแตกต่างในแต่ละฤดูกาลมันก็จะหายไปทางท่องเที่ยวคลาสสิกเดิมจากเชียงของไปหลวงพระบางเนี่ยมันคงยังมีต่อแต่ว่าประสบการณ์การเดินทางแบบที่เราเดินทางเนี่ยมันไม่น่าจะเหมือนเดิมคือคนตัวเล็กๆอย่างเราก็ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเราแค่มาจดจำมาชื่นชมมาให้เกียรติเขามารับรู้ว่ามันมีอะไรแบบเจ๋งมากๆอย่างนี้นะซึ่งมันจะถูกลืมไปเพราะว่ามันจะหายไปมันจะถูกลืมไปผมคิดว่านี่มันน่าจะเป็นประเด็นหรือว่าเป็นความพยายามของสิ่งที่ทำอยู่คือแค่จดจำมัน